ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณคลองบัวสายใหญ่มีหมู่บ้านที่สร้างเว้นห่างกันเป็นระยะตามแนวคดเคี้ยวของลำคลองยาวหลายกิโลเมตรหมู่บ้านแห่งนี้มีพิธีกรรมที่ผิดแปลกแหวกไปจากที่อื่นนั่นก็คือพิธีปล่อยเรือลงศพซึ่งในยามวิกาลก่อนจะถึงรุ่งสางน้ำในคลองบัวจะลดและไหลย้อนกลับคืนสู่ต้นน้ำถ้าหากบ้านไหนมีคนตายหลังสวดศพเสร็จในคืนนั้นก็ต้องรีบนำโลงศพลงเรือปล่อยให้ไหลคืนสู่ต้นน้ำซึ่งจะเป็นที่ตั้งของป่าช้าวัดป่าคลองบัวที่มีไอ้สินเป็นสัปเหร่อและจะคอยรับศพเหล่านั้นขึ้นมาทำพิธีต่อไอ้สินมีเงินกินเหล้าเมาแอเลยนะมึงคงได้วิชางัดลงศพขโมยเงินจากพ่อมึงมาเยอะเลยสินะข้าได้เงินในโรงก็ถือว่าเป็นค่าทำศพไปแต่ไอ้ที่ตาแอบปล้นเรือลงศพนะเขาลือกันทั้งคุ้งน้ำแล้วสักวันระวังจะตายไม่ดีนะตาผวนตาผวนกับไอ้สินเป็นคู่อริไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดตาผวนที่ได้ยินเด็กรุ่นลูกพูดหยอกมาแบบนั้นก็โมโหคิ้วขมวดก่อนที่ตาสุกชาวบ้านแถวนั้นจะเดินเข้ามาห้ามทั้งคู่เหมือนทุกๆครั้งเลิกแยกย้ายเว้ยคนบ้ากับคนเมามาเจอกันมีเรื่องกันตลอดงั้นผมลาเลยนะตาสุกแต่ฝากตาผวนไว้เรื่องนึงถ้าเกิดตายขึ้นมาระวังผมจะไม่เผาผีให้นะพูดจบสินก็เดินลงเรือพายออกไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มอย่างเย้ยหยันกลางดึกในคืนเดือนหงายหลังสิ้นเสียงสวดอภิธรรมศพของงานศพกลางหมู่บ้านตาผวนค่อยๆพายเรือจากท่าหน้าบ้านออกมากลางลำน้ำพร้อมกับนั่งสูบยาเส้นส่องแสงแดงวูบวาบไม่นานบางอย่างที่แกกำลังรอคอยก็ได้ลอยละล่องตามกระแสน้ำมาตาผวนแกเป็นเสือเก่าที่อดีตเคยปล้นฆ่าเป็นว่าเล่นพอแกตัวมาก็ไม่ลดละในความโลภที่อยากได้อยากมีสิ่งของของคนอื่นคอยออกตะเวนปล้นลักขโมยสิ่งของไม่เว้นแม้แต่ดักปล้นโลงศพในยามวิกาลเช่นนี้ซึ่งพฤติกรรมของแกเป็นที่เอื้อมละอาของชาวบ้านยิ่งนักตาผวนรีบพายเรือเข้าไปใกล้ๆโลงศพจนเรือทั้งสองกระทบกันแกใช้เชือกมัดหัวเรือโลงศพผูกติดเข้ากับเรือของตนก่อนที่จะคว้าเสียมปลายแหลมกระทุ้งงัดเปิดฝาโลงจนกระเด็นพร้อมกับเข้าไปค้นหาสิ่งของมีค่าที่ญาติของคนตายใส่ไว้ในโลงเพื่อทำพิธีฌาปนกิจเมื่อได้ทรัพย์สินดั่งใจหวังแกก็กระโดดกลับมายังเรือของตนพร้อมกับปลดมัดเชือกที่หัวเรือออกเอาของกูคืนมาตาผวนที่เห็นอย่างนั้นก็รีบกระโจนลงจากเรือว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งอย่างไม่คิดชีวิตแต่ทว่ายิ่งออกแรงว่ายเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างฉุดดึงขาแกเอาไว้จากใต้น้ำช่วงสายของวันต่อมาชาวบ้านตลอดริมสองฝั่งคลองต่างก็พากันจับกลุ่มมุงดูศพของตาผวนศพของแกนอนลอยขึ้นอืดอยู่กลางคลอง
โดยสภาพของแกนั้นลิ้นจุกปากขาทั้งสองข้างถูกมัดไว้โดยเชือกจากเรือของแกเองชาวบ้านที่ได้เห็นต่างก็ลือกันว่าแกคงไม่ได้จมน้ำตายธรรมดาเป็นแน่แกจะเป็นอะไรตายล่ะก็คงเจอดีเข้าเมื่อคืนนี้ละมั้งข้ารอรับโลงศพอยู่เห็นโดนลื้อค้นจนฝาโลงไม่มีเอ็งก็อย่าปากดีนักเลยไอ้สินเอ็งก็ไม่ได้ต่างจากมันหรอกสินที่ได้ยินตาสุกพูดสวนมาอย่างนั้นก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกก่อนจะเดินจากไปด้วยสีหน้าท่าทางที่ไม่พอใจพอตกดึกคืนนั้นตาสุกก็พาชาวบ้านจำนวนหนึ่งช่วยกันนำโลงศพของตาผวนลงเรือปล่อยลอยตามน้ำไหลทำพิธีเหมือนกับศพของคนอื่นๆแต่ทว่าเมื่อโลงศพของตาผวนค่อยๆลอยมาถึงท่าเรือของวัดสัปเหร่อสินกลับไม่ลงไปรับเอาศพขึ้นมาลอยเน่าอืดไปเถอะไอ้แกปากดีนักเป็นผีเฝ้าโลงอยู่ในคลองนี่แหละใบหน้าที่ลูกตาปูดโปนค่อยๆหันหน้าจ้องมองมาที่สินมึงก็เลวไม่ต่างจากกูหรอกไอ้สินกูจะเอามึงไปอยู่ด้วยสินได้แต่ยืนขาแข็งอ้าปากค้างจ้องมองเรือลำนั้นค่อยๆเคลื่อนผ่านหน้าวัดไปอย่างกับถูกมนต์สะกดพอเช้าตรู่วันต่อมาชาวบ้านคลองบัวต่างก็มายืนรอที่ท่าน้ำหน้าบ้านเพื่อเตรียมใส่บาตรเหมือนกับทุกๆวันแต่ทว่าเรือที่มาแต่เช้าตรู่ก่อนพระกลับเป็นเรือรูปทรงประหลาดที่หัวท้ายตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมดูไม่คุ้นตาเมื่อเรือได้ลอยเข้ามาใกล้ๆก็พบว่าเป็นโลงศพของตาผวนที่ไหลทวนสายน้ำกลับมาสภาพของแกนั้นตัวแข็งตึงอยู่ในท่านั่งลูกตาถลนเป็นที่อุจาตาแก่ชาวบ้านและผู้คนที่ได้พบเจอเป็นอย่างมากตาสุกเห็นท่าไม่ดีจึงอาสานำเรือพายผูกมัดกับโลงศพแล้วนำไปส่งที่ท่าน้ำหน้าวัดเมื่อมาถึงแกก็พุ่งปรีเข้าไปต่อว่าไอ้สินโดยทันทีไอ้สินเมื่อคืนมึงไม่ได้รับศพตะผวนขึ้นมาใช่ไหมโลงถึงได้ลอยละล่องถลนตาใส่ชาวบ้านแบบนั้นเอาแต่เมาไม่เป็นท่าละสิมึงไอ้ผีแกนี่ใครจะทำศพมันก็ทำเถอะเมื่อคืนมันยังมาขู่เอาชีวิตข้าอยู่เลยสินพูดจบก็เดินหนีหายไปโดยไม่สนใจใยดีปล่อยให้ตาสุกกับเด็กวัดเป็นคนฝังโลงตาผวนแทนเรื่องราวผ่านไปราว1 สัปดาห์ความเฮี้ยนของผีตาผวนก็เป็นที่โจษจันกันไปทั่วคุ้งน้ำชาวบ้านต่างจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องผีตาผวนบางก็เห็นแกยืนในโลงศพลอยตามน้ำมาบางก็ได้ยินเสียงหัวเราะของตาผวนลอยผ่านท่าน้ำพร้อมกับเสียงหมาเห่าหอนกันเป็นสายทำเอาชาวบ้านไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคืนคลองบัวณตอนนี้ในยามค่ำคืนเห็นจะมีเพียงสินเท่านั้นที่กล้าออกมาพายเรือเพราะชาวบ้านต่างก็ขยาดกับผีตาผวนจนไม่กล้าออกหาปูหาปลากันช่วงหัวค่ำของวันหนึ่งถึงแม้พระอาทิตย์จะเพิ่งลับขอบฟ้าไปแต่บรรยากาศริมคลองกลับเงียบสงัดเพราะชาวบ้านต่างหวาดกลัวผีตาผวนพากันเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่างกันตั้งแต่หัวค่ำสินที่กำลังพายเรือไปยังท่าเรือของวัดโดยระหว่างทางก็ได้กระดกเหล้าไปด้วย
ด้วยความเป็นสัปเหร่อสินจึงไม่ค่อยหวาดกลัวเรื่องผีสางนักเมื่อเขาพายเรือมาถึงช่วงที่เป็นป่าทึบสองฝั่งคลองจู่ๆหัวเรือของเขาก็ค่อยๆกระดกแงนขึ้นฟ้าเหมือนกับว่ามีอะไรมาถ่วงที่ท้ายเรือเมื่อสินมองกลับมาดูก็พบเจอร่างของผีตะพวนในสภาพที่น่าสยดสยองกูมารับมึงแล้วไอ้สิน ผีตาแก่โยกเรือไม่กี่ครั้งก็คว่ำเรือของไอ้สินได้ทันตาสินที่ตกเรือด้วยความมึนเมาก็ตะเกียกตะกายสาวมือไปโดนเชือกมัดเรือก่อนที่เชือกเส้นนั้นจะมัดดึงร่างของเขาจนเขาหมดแรงและจมน้ำไปเช้าของวันต่อมาชาวบ้านต่างได้รับรู้ข่าวการตายของไอ้สินและสภาพศพของไอ้สินนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับตาผวนเลยเมื่อมีการตายแบบผิดธรรมชาติซ้ำซ้อนแบบนี้ชาวบ้านจึงได้หาลือกันนิมนต์พระลงเรือทำบุญใหญ่ให้กับหมู่บ้านคลองบัวแห่งนี้เรือหลายลำพายกันเป็นสายตามหลังขบวนเรือของพระสงฆ์พร้อมกับพรมน้ำมนต์ลงตามท่าน้ำและลำคลองหลังจากวันนั้นข่าวลือเรื่องผีตะพวนขี่โลงก็ค่อยๆเลือนหายไปส่วนหมู่บ้านและถนนหนทางก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นการขนย้ายโลงศพทางเรือก็ได้ลดน้อยถอยลงไปเปลี่ยนไปใช้การขนย้ายใส่เกวียนแทนติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเรือโลงผีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ